ดีครับผมสวัสดีสุดหล่อสุดสวยทั้งหลายมาพบกับเฮียบิ๊กโชว์สล็อตเวอร์2หรือว่ามิสเตอร์บิ๊กนะครับผมมันจะมาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะที่บวกมา 2577 บาทตอนนี้ผมทำการถอนมาแล้ว 5,777 บาทผมจะเอา 20,000 เนี่ยมาเล่นต่อนะผมจะเล่นเบ็ด500เลยผมจะลองดูว่ามันจะไหวไหมหรือว่า250ก่อนดีกว่าหรือว่า500เลยดีนะทุกคนเอาไงดีแป๊บนึงแต่ก่อนจะเริ่มผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเอา500เลยไหมอ่ะ500500อะวะ500ไปเลยกำไรมาเล่นอย่าซีเรียสรอบที่3รอบที่3ไม่ให้รอบที่4รอบที่5ไม่ให้ว่ะ500ไม่ให้ว่ะ2จาก 5,000 เป็น 20,000 จาก 22,000 เป็น 50,000 นะโอเคติดคูณต่อออโต้มารอบแรกมาแล้วโอเค400สแคตเตอร์มารอบอัน2ก็ได้วะโอเคสแคตเตอร์เข้าโอเคสวย yes มาเล่นลุ้นละ500เป็นไงกระสุนปืนเกลือว่าละสุดหล่อนี่แหละเอาให้สุดหล่อเอาให้เกลือกระสุนอะโอเคได้อยู่อย่าเพิ่งว่ามาอย่าเพิ่งว่ามานะทุกคนโอเคมาอยู่1,600 4,400นี่แหละสวยๆเอาให้ของจริงไอ้สุดหล่อให้ไหมสุดหล่อให้ได้ไหมโอเคสุดหล่อให้1,800บวกมา 5,000 แล้วทุกคนตอนนี้บวกมา 5,000 แล้วแจกถ้ามันไหลอะเกมเนี่ยมันแจกง่ายนะถ้ามันไหลนะแต่ถ้าไม่ไหลก็คือยากอยู่ AP5 มาโอเค1,000โอเคได้แค่นี้เข้ามารอบนี้ได้เท่าไหร่ 9,700ได้เกือบ10,000ก็โอเคเรือบวกอยู่ 6,000จะเล่นสูตรนะสูตรเดิมนะกด5แล้วก็ออโต้อีก13ราวนะจะถึง 50,000ไหมหรือว่าจะเสียหมดวัดกันดูสวยๆเอาให้โอเคสวยๆเอาให้มาติดต่อได้ไหมติดต่อได้ไหมโอเคติดต่อโอเคมา 3,500ติดต่ออีกมาแล้วโอเค 3,100มา 1,700สวยๆมาโอเคสวย10,000มา 50,000กูถึงแล้วมา 5,000 กว่าโอ้ no 9,800ยึดแม่มาอีก 7,200เนี่ยถ้ามันติดคูณมันติดอย่างนี้เลยทุกคนเกมเนี้ยมันติดยาวสวยๆลงมาหน่อยโอ้โหโอ้ my god อันนี้เยอะสุดที่เคยได้นะน้อยนะแต่เยอะสุดที่เคยได้แล้วเอาถึง100,000ไหมวะดีไหมจะถึงหรือว่าจะลบอะแม่3ราวเราอะเรากำหนดไว้3ราวนี่รอบแรกเบ็ดมาแล้วสแคตเตอร์มาแล้วรอบแรกอะไม่ให้เชื่อไม่ให้ให้ไหมให้ไหมไม่ให้ไม่เป็นไรรอบ2รอบ3รอบ4รอบ5ตอนนี้เราบวกมา 50,000กว่านะทุกคนอยากหยุดเลยโอเคกระสุนปืนมาอีกโอเคไม่หยุดแล้วก็ได้เพื่อน 6,500โอเครอบราว2เริ่มยานี่ชอบเกลือว่ะไม่เป็นไรเอาคูณก่อนก็ได้โอเคเป่ายามาให้โอเค4,300โอเค100,000มาแน่วันนี้
100,000มาแน่คูณ 9แล้วทุกคนตอนนี้คูณ 9ถ้าได้ 13,000 นะไหลไปเพื่อนแจ๋วจัดเร็วนี่แจ๋วแสนถึงไหมอ๋อถึงแสนนะจะถึงแล้วเพื่อนจะถึงแล้วโอ้ยยังไม่ถึงจะถึงแล้วเอาให้หน่อยเว้ยลุ้นจัดเลยครับตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรครับตอนนี้อยากถึงแสนจริงๆเลยราว3เริ่มนะมาหน่อยวะ100,000แคปเตอร์เข้าให้ถึงแน่นอน100,000อ่ะมาแล้วตัวหนึ่งโอเค100,000ผมมาแล้ววะถ้าได้120,000คือกำไร100,000เลยขออีกตัวสแคตเตอร์ไม่เป็นไรเอา8ตัวก็ไหวอยู่8ตัวก็ให้แน่นอนให้แน่นอนแต่กล่องยามันเกลือไม่เป็นไรติดอยู่โอเคติดอยู่มาสวยโอเคติดอยู่เพื่อนเอายายเหรอเอาให้เป้าโอเคเอาให้อยู่โอเค100,000จะถึงแล้วครับโอเคอีก1,000MP5 เอาให้โอเค1,000อีก100เดียว100,000 โอเคถึงแล้วครับ100,700ทุกคนตอนนี้101,800แล้วกระสุนปืนไม่เอาให้กระสุนปืนไม่เอาให้ MP5 เอาให้ไหม2,000 MP5 เอาให้อยู่โอเคไหนต่อ 1,100โอเค 1,200โอเคมาต่อโอเค6,000สุดหล่อเอาให้หน่อยเว้ยเนี่ยสุดหล่อมาแล้วทะลุแน่นอนทะลุละ16,000ช็อตเดียวสุดหล่อเอาให้มาดิวะเย็บมาดิวะสุดสวยเอาให้หน่อย28,000รอบนี้เมื่อกี้เรากดได้ที่เท่าไหร่นะรอบที่5นะเหลือออโต้ถือว่าเป็น5แล้วออโต้10รอบสุดท้ายพอแล้วครับพอแล้วกำไรแล้วครับขอแค่มันได้กำไร100,000นะตอนเนี้ยขอให้มันได้120,000ตอนเนี้ยเบสเสร็จอะเราจะได้กำไร100,000 บาทเอ้ยอย่าลิ้นอย่าพันดิอย่าตื่นเต้นน่าจะไม่ลงนะน่าจะไม่ลงละไม่ลง120,000ละน่าจะไหวอยู่โอเคสบายไหวสบายมาโอ้โหมาสวยสแกตเตอร์เข้าอีกมาอีกขอมาอีกโอ้โหไม่เป็นไรโอเครอบสุดท้ายโอเคครับผมวันนี้จากคลิปเดิมเรามีทุน 5,000 บาทเราถอนออกทุนออกเรา20,000มาซัดต่อมาวัดใจต่อเราบวกมา 124,025 บาทแสดงว่าเราได้กำไร 104,025 บาทครับวันนี้สบายแล้ววันนี้ผมพอแล้วครับผมพักละไม่เล่นต่อแล้วครับหยุดแล้วพอใจแค่นี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe หรือกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม